บุรุษของพวกเราครับสืบฐานพัฒนามาเป็นกีฬามวยอาชีพสายบนเวทียกสองครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง ปัจจุบันนี้ก็ ชาแนลอยู่กับผม เป็นสมาชิก และ ขาบ เสีย อง ล ใจโดยวัญญามวยละหมาด โอลิมปิก ที่ สากล 10ของรายการศึกสอสมัย หรือ มว ว่าย พิทักษ์ธรรม IOC แล้วนะครับ จังหวัดพะเยา โอกาสที่จะไป ชกระหว่าง ใน ศิ เว ว ที กร โอ เจ ลิ น ม เจ ปิ ริ ก ญชัย140 ก็เป็น บอลกางเกงสีแดง มหกรรมกีฬา ผู้ชกของเขาครับสูงยาวดีเหลือเกินครับ โอ้ เขา ย ก็คือเฮอร์คิวลิสเพชร40,000หรือว่าเฮอร์คิวลิสจักรวุฒิ 140 บอลเท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ครับศิวกร พิกัดเท่าแต่ว่ารูปร่างชกไม่เท่าครับมาดูครับว่าเกมจะจบแบบไหนจบอย่างไร ลงทุนหน่อยครับ ตามครับบนทียกที่ ขอบคุณนายกนรงค์นามวงศ์ด้วยนะครับแฟนๆอาจจะ เดิน คุ้น กดเกมเข้า หน้า ครับ ทา ทาง งด้านเฮอร์คิวลิส เสื้อของกรรมการผู้ตัด เจ สิน ริญชัยครับไฟล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยเอาชนะเพชรทองขวัญเมืองที่จังหวัดหาดใหญ่สง ฝ่าย ข ประ ลา ชา ค สั รับ มพันธ์ฝ่ายประสานงานสิ ส่วน ทิศ เฮ เลย อ ครับ ร์ ข คิว ณะ ลิสค นี้ รับก็อกหักจากมวยรอบอีสุ ครับต้องบวนแล้ว 31ครับ บนเวทีสมรักส แพ้ ม คะแน มาน ให้กับเพชรธงชัยที จาก เวีย กาน ร ยิ กี ม ฬา ทำให้เขาได้รองแชมป์ นะครับรายนี้ เปียนอีสุครับครั้งที่30ครับวันนี้มีโอกาสมาเจอสิวกรอีกครั้งครับที่จังหวัดพะเยา เปิดเกมนะครับ จะ ทาง จบ ด้าน แบบไหน ของเฮอร์คิว จ ลิ บ สนะค อ รับ ย่างไรรอติดตาม ดี ครับ กรีรองแชมป์มวยรอบปีซูซูใกล้ๆครับศอกขวาใส่เข้าไปครับเพื่อที่จะจับในนะครับ นายไล่แขน จับในแล้วตีได้ไม่ได้ใครตีใครน่าสนใจครับคู่นี้ศิวกรครับ ประเภทเครื่องดีเซลร้อนช้านะครับ ขวาเกี่ยวได้แล้วก็ยกทิ้งเลยครับทางด้านเฮอร์คิวลิสนี่ความสูงความยาวได้เปรียบชัดเจนครับถ้ามองจากสายตาตอนนี้ก็เกือบ20 เซนแล้วครับ ศิวกรครับไม่งั้นครับมีอาวุธตามแน่ครับจากเฮอร์คิวลิสวันนี้ทีมงานชุดใหญ่เลยนะครับเดกิ๊กมาเองครับเสียงผู้หญิงเจ้ยแจ้วอยู่บนน้ำเงินเนี่ยแหละครับเขาแหละครับกิ๊กทุ่งสง ขยับเดิน แม่ยานางของค่ายมวยเพชร40,000ครับวันนี้ใช้สีเสื้อเสียไกรวรจักรวุฒิก็เดินทางมาเองด้วยครับเสียไกร พยายามจะเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับทางด้านเฮอร์คิวลิสอาศัยความยาวครับ แข่งขวาครับทางด้านของศิวกรมาเลยครับเสมอกับตะเภาแก้วชนะเพชรอู่ทอง2 ครั้งนะครับล่าสุดชนะที่สงขลาครับวันนี้มาที่พะเยาเหมือนกันนะครับใกล้ๆครับเฮอร์คิวลิสซ้ายเบิกกล้องนำทางเข้าไปก่อนครับเกี่ยวได้คืนด้วยขวาแต่ว่าช่วงขามันสั้นเลยครับ บนเวทีนั้นสตอร์3ฝั่งนะครับอุ๊บซ้ายมีอากาศแตะโดนบังครับแตะแล้วเรียบร้อยครับเอาละครับอะไรก็เป็นไปได้หมดครับรอดไม่รอด รอดไม่รอดครับช่วงยกที่2ครับ เรียบร้อย สั้นครับศิวกร ถล่มอีก ฟุก แล้ว ซ้ายแล้วก็ โอ้โห ส่งล่างทางด้านเฮอร์คิวลิสน็อกในยก นี่ ที่ ครับ 3 ศิ ครับ วกรเกียรติเจริญชัยครับโชว์กำปั้นให้ดูนะครับ ซ้ายครับ ไปต่อไปศิวกรเกียรติเจริญชัยต้องแลกกำปั้นกับกุหลาบดำโอ้โห เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้เห็นทั้งศิวกรและกุหลาบดำมันชกบนเวทีนี้ครับไฟต์ต่อไปเขาต้องเจอกัน ยังไม่ กุหลาบดำเห็นหมัดของศิวกรหรือยังครับน้องครับระวังตัวเอาไว้ ดูอีก ดู ทีค ภา รับ พช้าครับดูจังห ใคร วะ ที่ดูไม่ ซ้าย ทั คน รับ ดูบนจอเลยนะครับ ดูนะครับ ดูจังหวะ ซ้ายนำไปก่อนครับทางด้านของเฮอร์คิวลิสนะครับ ซ้ายครับจังหวะนี้ครับ ดูกันอีกครั้งครับ ภาพช้าๆช็อตเด็ดๆช็อตสวย นี่ครับยังครับจังหวะนี้ยัง ๆ เกี่ยวได้แล้วคืนด้วยแข้งขวาครับแต่ว่าไม่ถึงนะครับช่วงขามันสั้นเหลือเกินครับแต่เนี่ยหุกซ้ายครับโอ้โห เมา ต้องบ แล้ อ ว ก ครั ว่า บจังหวะนี้ครับ โดนก่อนแล้วก็หมัด จิ้ม ขวา หมัด ตาม 1-2 ครับ ครับพยายามจะ ปั้ง ปิด เข้าไป เกมครับ อัป จังห คั วะ ต นี้ มาเลยครับเป็นชุดนะ ป ครับ ระคองตัวไม่อยู่ครับเฮอร์คิวลิสล สุ ง ด ไฟน็อ ท้าก ยต้อง ให้กับ เนี่ยครับ ศิวกรเป็นยกที่2เท่า ร่ว นั้ ง นครั ล บ งไปกองกับพื้นเวทีครับทางด้านของเฮอร์คิวลิสครับโอ้โหนั่นคือไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้านะครับคุณเจชัย บอจักรวุฒิ นี่แหละ